ตำแหน่งการฟังบาวซาวด์ตำแหน่งที่ 1 2 3 อยู่ใน Right Lower Quadrant ตำแหน่งที่ 4 5 6 และ 7 อยู่ใน Right Upper Quadrant ตำแหน่งที่ 8 9 และ 10 อยู่ใน Left Upper Quadrant ตำแหน่งที่ 11 12 และ 13 อยู่ใน Right Lower Quadrant การฟัง การฟังต้องฟังให้ทั่วบริเวณท้อง ครบทุกตำแหน่งในแต่ละครั้งผลปกติจะอยู่ที่ 5-34 ครั้งต่อนาที ควรใช้หูฟังด้านเบลฟังอย่างน้อย 2 นาที ถ้าผลผิดปกติจะได้ยินเสียงฟู่การทดสอบ Shifting Downnetการเคาะท้อง การเคาะใช้นิ้วกลางข้างขวาเคาะลงบนนิ้วกลางข้างซ้าย ซึ่งวางราบบนหน้าท้องของผู้ป่วย แล้วค่อยๆเลื่อนไปตามส่วนต่างๆของหน้าท้องจนทั่วการทดสอบ Fluid Tilt เพื่อดูว่ามีของเหลวในช่องท้องหรือไม่ ทำได้โดยให้ผู้ป่วยนอนหงาย ตั้งมือกึ่งกลางท้อง ผู้ตรวจใช้มือวางด้านข้างของท้อง เคาะด้านใดด้านหนึ่ง สังเกตคลื่นน้ำที่มากระทบมือด้านตรงข้าม ถ้าตรวจพบความผิดปกติ ให้บันทึกว่า Fluid Tilt Positive บันทึกผลตรวจ แจ้งผลตรวจแก่ผู้ป่วย และแนะนำวิธีการดูแลรักษาสุขภาพ